เมื่อสไนเปอร์มาวิ่งแนวหน้าเปิดเกมมาก็วิ่งมาแนวหน้าดักตรงสะพานพอยิงหลังเขานะครับเนี่ยฮะก็ยิงฟรีไปจังหวะนี้ก็ค่อยๆเลาะไปนะครับทีนี้เราก็ยึดสะพานได้แล้วก็คอยตุ๋ยเขาต้องคอยก้มๆเงยๆเป็นจังหวะนะครับบางจังหวะถ้าโชคดีก็น่าจะได้ยิงฟรีเนี่ยครับเขาเพิ่งออกมาจากจุดเกิดไม่ได้ระวังเราเลยทีนี้แอบมาเนียนหน้าจุดเกิดเขาบ้างนะครับโอ้โหก็มาลอยได้เพียบเลยเล่นแนวหน้านี่ถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลยนะครับแต่ข้อเสียคืออาจจะเจ็บหน่อยเพราะระยะปะทะค่อนข้างไกลก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาลุยแนวหน้ากับเขาบ้าง